วิธีส่งสัญญาณให้คนที่เราชอบให้เราหันไปมองเขามองขยี้ให้เขารู้สึกตัวส่งยิ้มหวานไป1 ทีพร้อมกับพริบตาปริบๆเขาหันมามองคุณให้คุณรีบมองต่ำและมองสบสายตาเขาอีกครั้งเขามองคุณอยู่ให้รีบมองหนีและหันมาดูเขาอีกทีทำให้เขาสนใจเป็นกระตุกไหล่ฉีกยิ้มให้เขา1 ทีเขาหันมาหาคุณแล้วให้คุณรีบหลับตาหยุดลืมตามองเขาส่งจุ๊บแรงกว่านั้นเขามองคุณอีกครั้งเต้นให้แรงกว่าเดิมและปล่อยเขาไปเถอะคุณไม่ปกติหรอก